ฟินแลนด์ดินแดนที่ถูกจัดให้เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกถึง 9 ปีซ้อนเลยนะบ้านเมืองเขาเป็นยังไงไปชิมรสชาติกวางมูสเกี๊ยวกวางมูสและฮอทดอกกวางเรนเดียร์อร่อยไหมอะเที่ยวเมืองเฮลซิงกิอุณหภูมิตอนนี้3 องศาครับเย็นเจี๊ยบและเกาะมรดกโลกนวัตกรรมถังขยะที่ไม่ต้องพึ่งรถขยะโอ้ so fast ห้องสมุดที่มีเครื่องเกม PlayStation เครื่องปริ้น3 มิติและกีตาร์ไฟฟ้าให้ใช้ฟรีสำรวจความคิดเห็นของประชาชนว่าอยากได้อะไรประชาชนที่นี่โหวตให้มีห้องสมุดรวมถึงนวัตกรรมลดโลกร้อนที่จะทำให้ฟินแลนด์เป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2035 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทะเยอทะยานที่สุดในโลกทั้งสตาร์ทอัพทั้งการศึกษาทั้งการก่อสร้างการผลิตอาหารและธรรมชาติมันจะเป็นไปได้จริงหรือติดตามกันในกล้องกรีนกรีนครับโอเคทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ฟินแลนด์นะครับผมนี่คือเมืองเฮลซิงกินะครับและนี่คือประเทศที่เขาว่ากันว่ามีความสุขที่สุดในโลกนะครับถูกจัดอันดับว่าเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกเนี่ยติดต่อกันหลายปีซ้อนเลยนะตอนนี้พี่ก้องก็มาเหยียบที่ฟินแลนด์แล้วนะครับก็อยู่ตรงหน้าสนามบินนะครับผมหนาวมากมาถึงปุ๊บก็ออกมาเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้หยิบแจ็คเก็ตมาใส่อุณหภูมิที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นเลขตัวเดียวนะครับน่าจะไม่ถึง10 องศานะแล้วก็ค่อนข้างง่วงเพราะว่าได้นอนเพียงแค่2 ชั่วโมงเองนะครับก็ต้องไปถึงสนามบินประมาณตี 3แล้วก็ไฟล์ออก7 โมงใช่ป่ะเดินทางมากับฟินแอร์นะสายการบินของฟินแลนด์เขาเนี่ยแหละ12 ชั่วโมงทุกคนแล้วก็แบบแทบไม่ค่อยได้หลับเลยเพราะว่าสิ่งนี้ครับไม่ได้ให้ดูภาพอย่างเดียวนะให้ฟังเสียงตั้งใจอัดบรรยากาศในห้องโดยสารเครื่องบินมานะฮะว่าเนี่ยน้องเขาก็แอคทีฟเหลือเกินนะครับก็เลยแทบจะไม่ได้นอนแต่จริงๆแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับด้วยแหละเนาะก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปในไฮไลท์กันนะครับว่าทริปนี้เนี่ยเราจะไปดูนวัตกรรมไปดูสิ่งต่างๆด้านความยั่งยืนนะครับว่าฟินแลนด์เนี่ยเขาทำเหนือขนาดไหนนะครับที่ทุกคนได้เห็นไฮไลท์ไปนี่เห็นก่อนพี่ก้องอีกนะเพราะว่านี้เราเพิ่งมาถึงนะครับแต่ว่าทุกคนเห็นเวอร์ชันที่มันตัดต่อแล้วนะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วพี่ก้องเดินทางมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงมาร่วมทริปนี้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับหลังจากที่ถึงโรงแรมแล้วนะเดี๋ยวหาทางนั่งรถไฟนะไปที่โรงแรมที่จองไว้กันนะครับผมพี่ก้องไม่ค่อยได้ร็อกนะเขินๆนิดนึงทริปนี้มาคนเดียวด้วยจะพยายามทำให้สนุกที่สุดนะครับฝากกดติดตามกันไว้ด้วยไปจะนั่งไปที่กลางเมืองเลยแหละแต่ทีนี้งงอยู่มันไปยังไงและซื้อตรงไหนนี่แหละเดี๋ยวเราปักหมุดไปที่โรงแรมนะสแกนดิแกรนด์เซ็นทรัลเฮลซิงกินะครับนั่งรถไฟไปใช้เวลาประมาณ37 นาทีว่าแต่รถไฟอยู่ไหนล่ะหรือมันไม่ต้องออกมานะWhere is the train station? So you got to go in the elevator, go down, and then to the left, and then you got to go down again. Thank you. สถานีอยู่นี่แล้วเดินไปไหนนะเมื่อกี้โอ้เจอแล้วสถานีซื้อตั๋ว How can I buy the ticket?You can buy from here as well. All right. Just one way? One way, yes. To Helsinki, yeah? Yes. Just one? Yeah, one. And yeah, it's $4.80. Okay. And the ticket comes here. Okay. You can take it. All right, thank you. And it's available until this time. You can use it until this time. Bus, metro, train. Yeah. 8046. Okay. You can go with this because it's available. All right, You can okay. go to end of your stay. Thank you so Yeah, much. you're welcome.
นี่นะครับก็ได้ตั๋วมาแล้ว 4.8 ยูโรเขาน่ารักมากเลยเขามาช่วยนะนี่ไงสนามบินแล้วเราไปอีก 11 สถานีใช่ไหมชื่อสถานีว่าเฮลซิงกิก็คืออันนี้แหละอีก 2 นาทีแล้วทุกคนเฟรมมันเบี้ยวๆอ่ะรถไฟมาแล้วมาถึงแล้วครับ Grand Central Helsinki นะครับก็คือคำว่า Grand Central นี่น่าจะคล้ายๆกับหัวลำโพงอะนะก็จะเป็นสถานีรถไฟหลักของเมืองเฮลซิงกินี่แหละนะครับโชคดีที่ได้โรงแรมอยู่ใกล้ตรงนี้เลยนะสแกนดิกแกรนด์เซ็นทรัลเฮลซิงกินี่เดินตรงไปทางนี้เดี๋ยวขวาก็จะถึงเลยโอเคไปหรือถ้าไม่ได้ Google Map นี่ยากเลยนะ Center? Center Helsinki. I don't know. I'm not sure. Okay. I'm a visitor. So sorry. มีคนถามทางเราด้วยทุกคน หน้าตาเราเหมือนคนฟินแลนด์หรอ โรงแรมมันอยู่ใจกลางเมืองเลยทุกคนมันจะมีสแควร์เป็นคล้ายๆกับลานจตุรัสอ่ะแล้วก็สงบมากเลยอ่ะนี่คือใจกลางเมืองนะสงบมากเลยเดี๋ยวหาโรงแรมก่อนยังหาไม่เจอเลย ดูทรงแล้วไม่น่าใช่โรงแรมโอ้โหลากกระเป๋ายากมากโอ้โหใช่ไหมอ่ะอันนี้ใช่ไหมโฮเทลแกรนด์เซ็นทรัลคิดว่าใช่นะแบกกระเป๋าขึ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บแต่โรงแรมในยุโรปอ่ะชอบมีบันไดนี่ไงใช่จริงด้วยทุกคนเห็นไหมดูที่พรมนี่เย้มาถึงแล้วมาถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวเช็คอินกันโอ้ยกว่าจะถึงนี่ขนาดโรงแรมแบบเป็นอยู่ในพิกัดที่ดีมากนะเราเองหาไม่เจอเองโอเคไปเช็คอินก่อนครับนี่ก็คือถังแยกขยะนะครับนี่เขาเขียนบอกไว้เลยว่ามีถังเดียวเนี่ยใช้3ประเภทสื่อสารกันด้วยสีอ่ะกับรูปภาพแล้วก็ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าออร์แกนิกก็คือพวกเศษอาหารอ่ะก็จะมีถังสีเขียวเนาะแล้วก็ถ้าเป็นสีแดงก็คืออาร์เธอร์พวกขวดหรือว่ากระป๋องที่บ้านเราเรียกว่าขยะรีไซเคิลเนี่ยแล้วก็เปเปอร์นะครับก็คือเป็นช่องใหญ่เลยสีดำนี่แสดงว่าไม่มีขยะทั่วไปหรอหรือว่าขยะทั่วไปก็คืออยู่ในอาร์เธอร์รวมไปกับพวกขวดกระป๋องเหมือนกันแต่ว่านี่แหละก็คือสื่อสารเลยว่าที่นี่แยกขยะอย่างอันนี้ก็คือเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็นกฎของที่นี่ sorting waste ก็คือที่นี่ต้องแยกขยะนะจ๊ะเขาบอกว่าให้แยกขยะลงในถังที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็พวกขวดกระป๋องแบตเตอรี่ให้วางไว้บนโต๊ะเดี๋ยวสตาฟเนี่ยจะจัดการเองบรรจุภัณฑ์พลาสติกเนี่ยให้เอาลงไปทิ้งข้างล่างเหรออ๋อโอเคต้องเอาลงไปทิ้งที่ common area นะครับก็คือน่าจะเป็นบริเวณข้างล่างนั่นเองเอาสิวันแรกนะครับมาถึงเฮลซิงกิแล้วนะครับก็เรียกว่าค่อนข้างประทับใจเลยแอบออกไปเดินเล่นประมาณสักทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยนะครับก็เป็นช่วงสปริงของที่ฟินแลนด์เขานะครับพระอาทิตย์จะตกช้าหน่อยจะตกหลัง2 ทุ่มเลยเนี่ย3 ทุ่มตอนนี้ก็คือถ้าดูแสงจากหน้าต่างนี้ก็คือยังไม่มืดเลยนะครับประมาณ6 โมงครึ่งบ้านเราประมาณนี้นะครับผมพูดถึงโรงแรมก่อนแล้วกันครับสแกนดิกแกรนด์เซ็นทรัลโฮเทลนะครับผมตอนแรกหาไม่เจอเพราะว่าตึกมันเหมือนกันหมดเลยนะครับทั้งเมืองในย่านนี้มันดูเป็นแบบย่านโบราณเป็นตึกแบบสถาปัตยกรรมยุคเก่าซึ่งมันสวยงามมากมีพลังมาก
เขาบอกว่าเป็นศิลปะสไตล์อาร์ตนูโวใครมีความรู้ก็เข้ามาแชร์กันนะครับไปอ่านประวัติมาก็คือว่าตึกเนี้ยก็รีโนเวทจากอาคารที่เกี่ยวกับเรื่องของการรถไฟของที่เฮลซิงกิเนี่ยแหละนะครับผมเขาก็มารีโนเวทใหม่นะครับซึ่งสแกนดิกเนี่ยเขาก็เป็นเครือโรงแรมเจ้าใหญ่เลยของในกลุ่มประเทศนอร์ดิกเนี่ยนะครับถือว่าอยู่สบายเลยนะแต่ราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับราคาก็ค่อนข้างไปในทางสูงนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่พี่ก้องเลือกมาพักที่นี่เพราะว่าคนที่เชิญมาเนี่ยเขาให้พักที่นี่แต่เรามาก่อนโปรแกรมประมาณ3วันเราก็เลยขี้เกียจย้ายโรงแรมก็เลยพักต่อที่นี่ก็ยอมจ่ายค่าโรงแรมที่สูงหน่อยนะครับแต่ก็คิดว่าก็ยังเป็นราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับโลเคชั่นนะครับเทียบกับคุณภาพนะครับผมก็ถือว่าเป็นช้อยที่ดีเลยมีเกร็ดอีกนิดนึงก็คือว่าชอบมากห้องน้ำที่นี่มีที่ฉีดก้นด้วยไม่น่าเชื่อเพราะว่าเรามายุโรปเนี่ยนะครับไม่คิดว่าเขาจะมีสายฉีดก้นนะครับแต่ว่าที่เฮลซิงกิมีมากอันนี้เลิฟเลยและหลังจากนั้นพี่ก้องก็ออกไปสำรวจพื้นที่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าตรงนี้คือย่านใจกลางเมืองเนาะแต่ว่าคนนี่ไม่พลุกพล่านเลยนะครับนี่มันใจกลางเมืองจริงเหรอหรือว่ามันมีที่มันพลุกพล่านกว่านี้ไหมนะครับคือมันก็สอดคล้องกับข้อมูลว่าเฮลซิงกิเนี่ยเป็นเมืองหลวงก็จริงแต่ว่ามีคนอยู่ประมาณแค่ 600,000 คนเท่านั้นเองคือทั้งประเทศของฟินแลนด์มีคนอยู่ประมาณ5 ล้านกว่าคนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละใจกลางเมืองเขาแล้วพอสำรวจเมืองตรงนี้เสร็จนะครับผมก็ไปกินข้าวนะครับพี่ก้องก็เลือกร้านใกล้ๆนะครับแล้วก็มื้อแรกเนาะแล้วก็แบบยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็ง่วงแล้วก็เหนื่อยจากการเดินทางครับแล้วก็แวะไปที่ร้านพาสต้านะครับชื่อร้านว่าวาเปียโนนะครับผมเข้าไปก็เราก็ไม่ใช่เซียนพาสต้าเนาะเราก็รู้จักอยู่แค่ไม่กี่อย่างก็สั่งคาโบนาร่าเอาแบบเซฟไว้ก่อนนะมื้อแรกคาโบนาร่าแล้วเขาก็จะให้เลือกเส้นพาสต้าเนาะมันก็จะมีเส้นสปาเกตตี้ที่เรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีเส้นสั้นเส้นยาวเส้นอะไรอย่างงี้นะครับพี่ก็จิ้มไปอันแรกเลยลิงกุินีนะครับคือเส้นมันจะเป็นเส้นยาวแต่ว่ามันจะมีความแบนนะครับแล้วก็หน้าแคบนะครับอันนี้อ่านเอานะแต่ว่าถ้าเอาที่ตัวเองสัมผัสได้จริงๆเลยก็คือมันเหนียวมันหนึบจริงๆแล้วเส้นนี้เขาจะเหมาะกับการกินกับพวกซอสอาหารทะเลแต่ว่าน้องพนักงานเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็ไปยักหน้าโอเคได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีความแบบชุ่มของซอสคือซอสคาโบนาร่าแล้วแบบรสชาติมันเต็มปากเต็มคำมากๆเลยนะครับก็ถือว่าอร่อยเลยแล้วก็จับคู่กับเบียร์ท้องถิ่นของที่นี่เวลาไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะถามเขาว่ามีโลคอลเบียร์ไหมน้องพนักงานเขาก็แนะนำมานะครับ2อย่างเนี้ยราคาประมาณ25กว่ายูโรเกือบ1,000เหมือนกันนะก็โอ้โหราคาน่าตกใจเหมือนกันนะครับสำหรับมื้อแรกนะครับผมในเฮลซิงกินะครับก็อย่างที่เขาบอกนะฟินแลนด์ก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีค่าครองชีพสูงอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับใครจะมากินอะไรก็เตรียมงบตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะโอเคทีนี้เข้าเรื่องซะดีว่าพี่ก้องมาทริปนี้ได้อย่างไรนะครับผมก็คือพี่ก้องได้รับคำเชิญจากกระทรวงการต่างประเทศของฟินแลนด์นะครับเขาเชิญผ่านทางสถานทูตฟินแลนด์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาอยากจะเชิญให้มาเรียนรู้ในทริป Climate Solution from Finland นะครับก็คือเขาจะมาโชว์นวัตกรรมโชว์ทางออกทางด้านการสู้เรื่องโลกร้อนว่างั้นเถอะของฟินแลนด์นะครับว่าเขาทำอะไรสำเร็จบ้างนะครับแหมน่าตื่นเต้นนะเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับว่าเฮ้ยเขาทำได้ยังไงนะครับผมโอเควันนี้น่าจะประมาณนี้ครับผมก็เหนื่อยละกุ๊ดไนท์สำหรับคืนนี้ครับพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายวันที่2ในฟินแลนด์ครับวันนี้สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับผมใครชอบพวกนวัตกรรมอะไรแบบนี้นะฮะต้องดูคือวันนี้มีนัดกับทางบริษัทที่ชื่อว่า Marimatic ก็เป็นบริษัทด้านนวัตกรรมเขาทำหลายอย่างเลยนะเขาเป็นแบบกรุ๊ปเลยนะแล้วก็มีธุรกิจหลายอย่างเลยซึ่งรัฐบาลฟินแลนด์เนี่ยจะถือหุ้นอยู่ครึ่งหนึ่งเลยก็คือเป็นกึ่งบริษัทของรัฐในประเทศฟินแลนด์เลยนะครับผมตอนเช้านะครับคุณเปโตริเนี่ยที่เป็นเซลส์แมเนเจอร์เนี่ยที่อีเมลติดต่อคุยกับพี่ก้องเนี่ยเขาก็มารับที่หน้าโรงแรมเลยนะฮะเขาไปที่สถานที่แรกกันก่อนนะครับผมอยู่ในเมืองยารวันพานะครับอาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ออกไปนอกตัวเมืองของเฮลซิงกินะครับผมเพื่อที่จะไปดูสถานที่ที่เขามีเดโมนะ demonstration คือระบบเก็บขยะแบบสุญญากาศทิ้งขยะปุ๊บแล้วเขาจะใช้ระบบสุญญากาศเนี่ยดูดฟุ๊บไปเก็บไว้ที่ปลายทางเลย
โดยที่รถขยะไม่ต้องมาระบบเนี้ยเขาเรียกว่าระบบเมโทรไต้ฝุ่นชื่อก็แบบบอกอยู่แล้วว่าแบบเป็นไต้ฝุ่นอะดูดไปเลยนะดูดขยะไปเลยก็พาไปดูถังขยะก่อนนะครับถังขยะเขาเนี่ยเหมือนแบบเป็นแท่งเล็กๆขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีแบ่งแยกประเภทต่างๆตามประเภทขยะที่บ้านเขาแยกเลยวิธีการทิ้งก็คือเขาจะมีไอ้คีย์การ์ดแล้วเขาจะแจกให้ลูกบ้านนะครับหรือว่าพนักงานที่ดูแลห้องขยะเนี่ยนะฮะมาตืดเสร็จปุ๊บฝาของถังขยะมันก็จะเปิดประตูก็จะเปิดปุ๊บอัตโนมัติ Can I try to tap it? Yes. Okay. แล้วก็เอาขยะที่แยกไว้เนี่ยนะฮะเอามาทิ้งลงไป Are we gonna try to put something in? Yes, Yeah. and then this installation represents what is typically underneath of that inlet. Okay. So this is just for demo purposes. Okay. We would normally have an inlet. Yeah, this pipe inside this box. Okay. Then people throw their waste. And typically when it is full, Yes. it automatically empties itself. Okay. You will see the machine starting to พอทิ้งเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งนะฮะระบบก็จะทำงานแล้วก็จะดูดไอ้ขยะเหล่านี้นะครับไปตามท่อฟุ๊บซึ่งที่นั่นเขาก็จะมีท่อแบบยาวเลยนะประมาณสักระยะทางประมาณสัก 2.2 กิโลเมตรแล้วเราก็จะเห็นท่อที่เขาทำเป็นท่อใสๆเป็นดิสเพลย์เลยนะฮะเห็นขยะมันวิ่งฟุ๊บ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 ไปเลยโอ้ so fast ซึ่งสิ่งที่เขาอยากจะพรีเซนต์นะครับภูมิใจนำเสนอมากก็คือว่าท่อของเขาเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่ท่อโลหะก็จะเป็นท่อที่เขาเรียกว่าเป็นวัสดุคอมโพสิตนะครับก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับวัสดุผสมเป็นเขาบอกว่าเป็นพลาสติกชนิดพิเศษซึ่งมันก็จะแข็งแรงมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าท่อแบบโลหะนะครับประหยัดพลังงานกว่าต้นทุนต่ำกว่านะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดเด่นเลยของเขาก็คือท่อที่เป็นวัสดุพิเศษของเขาอันนี้นะครับ Can I touch? Yes, of course. strong แล้วใช้เวลาประมาณสัก2นาทีก็จะไปเก็บไว้ที่คอนเทนเนอร์นะครับนั่นก็คือถังเก็บขยะนั่นแหละคือไอ้คอนเทนเนอร์เนี้ยก็หน้าตาเหมือนกับจริงๆที่เมืองไทยก็ใช้นะตามห้างสรรพสินค้าตามอาคารตามตึกตามมหาวิทยาลัยแบบเนี้ยก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เก็บขยะที่สามารถมีระบบบีบอัดได้นะครับส่วนเมื่อดูดมาเก็บไว้ที่คอนเทนเนอร์แล้วใช่ไหมครับสิ่งที่จะทำให้เกิดการดูดได้ก็คือตัวปั๊มแวคคัมนะครับก็คือปั๊มสุญญากาศนะครับซึ่งก็อยู่ในห้องเล็กๆข้างๆกันนี่เองผมก็ถามว่านี่เดินเครื่องแล้วเหรอเสียงไม่ดังเลยนะฮะขนาดก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหใหญ่โตอะไรขนาดนั้นเลยนะครับหลักการมันคล้ายๆกับเครื่องดูดฝุ่นนะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นเครื่องตัวเครื่องแล้วก็มีท่อแล้วก็ไปดูดฝุ่นมาเนี่ยแหละครับอันนี้คือหลักการอย่างนั้นแล้วเขาก็เลยพาไปดูนะครับในสถานที่จริงเลยก็ขับออกไปอีกนะครับสักพักหนึ่งเลยเป็นชุมชนในเขตครูนูวเทนรันตานะครับ อาจจะออกเสียงไม่ถูกนะฮะไม่ถูกอยู่แล้วล่ะไม่ต้องอาจจะหรอกนะฮะก็เป็นเขตที่มีจุดที่เขาพักรวมขยะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์กลางแล้วก็มีโรงขยะเนี่ยเข้าไปก็จะเห็นเป็นคอนเทนเนอร์แยกประเภทของขยะต่างๆเลยก็จะมีตั้งแต่ขยะเศษอาหารมีขยะกระดาษมีกระดาษลังนะครับมีพลาสติกขยะทั่วไปที่จะต้องส่งไปทำพลังงานนะครับที่นี่เขาจะไม่ใช้การฝังกลบนะทุกอย่างก็คือจะไปรีไซเคิลแล้วก็ถ้าอะไรที่รีไซเคิลไม่ได้เนี่ยก็จะถูกส่งไปทำเป็นพลังงานที่นี้คือเอาขยะไปเผาเอาความร้อนไปต้มน้ำนะครับแล้วก็กลายมาเป็นฮีตเตอร์ที่หล่อเลี้ยงเมืองที่มีอากาศหนาวๆแบบนี้เขาต้องใช้พลังงานสูงในการทำให้อบอุ่นใช่ไหมสร้างความร้อนใช่ไหมแหล่งพลังงานก็คือจากขยะเหล่านี้นี่แหละนะครับเขาเรียกว่า energy waste นะครับก็คือขยะพลังงานนั่นเองพอเข้าไปเนี่ยเราคิดภาพโรงขยะของชุมชนมันจะต้องเหม็นใช่ป่ะมันต้องเลอะใช่ป่ะแต่ที่นี่คือไม่มีกลิ่นเลยเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในระบบสุญญากาศเป็นระบบปิดหมดเลยแล้วก็มาเก็บไว้ในถังเดียวหมดเลยแม้แต่ขยะที่เป็นออร์แกนิกเวสต์หรือว่าขยะอินทรีย์ที่มันควรจะเน่าเหม็นอะไรเงี้ยมันก็ถูกปิดมิดชิดก็คือไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ And I smell nothing Is there a waste in here Yes. in the container Yes. แล้วก็ไม่ได้มีเสียงดังของเครื่องจักรเลยนะครับทั้งที่แบบมันต้องใช้พลังงานเนาะในการดูดระยะทางจากไกลๆมานะครับผมห้องเก็บขยะนี้เนี่ย
รองรับขยะจากชุมชนในบริเวณโดยรอบเขาพาพี่ก้องไปดูแผนที่ก็ค่อนข้างโหใหญ่นะไกลเหมือนกันนะมีการวางท่อมีเส้นต่างๆนะครับผมเป็นท่อระบบท่อนะครับซึ่งห้องเก็บขยะเนี้ยเก็บขยะในชุมชนนี้ประมาณสัก 6,000 คนที่ใช้พื้นที่อยู่ตรงนี้แล้วเขาก็เลยพาเดินไปดูที่ถังขยะที่ใช้งานจริงๆเลยนะก็พาไปดูจุดแรกก็จะเป็นจุดที่อยู่ระหว่างกลางของอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับก็คือมีอพาร์ตเมนต์แล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่คนจากในอพาร์ตเมนต์เนี่ยต้องหิ้วขยะลงมาทิ้งก็จะไม่มีแบบถังขยะรวมแบบบ้านเรานะครับที่แบบถังขยะสาธารณะเอามาทิ้งไอ้ถังขยะเนี่ยตั้งอยู่แล้วระบบสุญญากาศมันก็จะดูดขยะไปเก็บไว้ก็คือทั้งประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ถังขยะเนี่ยไม่มีวันเต็มแล้วถังขยะก็จะไม่มีหนูไม่มีสัตว์อะไรมารบกวนไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยเพราะว่ามันดูดไปเลยนะครับแถมยังประหยัดพลังงานด้วยนะครับในเรื่องของรถขยะไม่ต้องวิ่งไปตามถนนตามตรอกซอกซอยอะไรต่างๆมาที่เดียวจบเลยเราก็ได้เห็นนะคนเขาหิ้วขยะมาแล้วก็คนที่นี่น่ารักมากนะครับแบบว่ามีวินัยถูกปลูกฝังมาดีมากคือเขาก็มาแยกขยะตามประเภทนะถือคีย์การ์ดมาแล้วก็มาปิ๊บแล้วก็แยกขยะตามประเภทของถังนั้นๆนะครับก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็กินพื้นที่น้อยมากนะครับเพราะว่ามีแค่ถังเท่านั้นเองทิ้งลงไปเสร็จปุ๊บฝาปิดปุ๊บวันนึงเนี่ยเขาจะดูดประมาณ2รอบก็คือทิ้งลงไปไม่ได้ทิ้งปุ๊บแล้วดูดปั๊บเลยนะเราก็เห็นคนมาทิ้งขยะแบบนี้นะครับมาแยกขยะแล้วก็ไปอย่างเงี้ยครับก็คือค่อนข้างสะดวกรวดเร็วมากนะครับแต่ว่าขยะที่ไม่สามารถดูดเข้าไปในระบบนี้ได้คือเขาไม่แนะนำนะครับก็คือจะไม่มีถังประเภทนี้เลยก็คือพวกแก้วกับโลหะเพราะว่าเวลาแก้วมันโดนดูดเนี่ยมันอาจจะแตกพอมันแตกนี่มันอาจจะกลายเป็นฝุ่นที่มันเป็นสารพิษอันตรายนะที่มันเป็นเศษแก้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องมีถังขยะสำหรับแก้วอยู่แล้วพี่ก้องก็เลยถามว่าแล้วอย่างนี้มันไม่มีคนพิเรนเหรอแบบเอาขยะที่มันอันตรายไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมตินะถ้าสมมติเราทิ้งถ่านไฟฉายลงไปหรือแบตเตอรี่อะไรลงไปแบบเนี้ยมันจะเป็นอันตรายไหมเขาก็มองหน้ากันว่าทำไมไอ้หมอนี่มันถามคำถามนี้แปลกใจกับคำถามของคนไทยนะว่ามันไม่มีใครที่ไม่แยกขยะหรอกเพราะว่าเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าคนฟินแลนด์เนี่ยแยกขยะ 99% เลยนะบ้านเขาเป็นกฎหมายนะฟินแลนด์เป็นกฎหมายที่ทุกคนจะต้องแยกขยะและเขาบอกว่าประชาชนเขาทำมากกว่ากฎหมายด้วยซ้ำไปมันก็สอดคล้องกับระบบนี้ที่ทำให้มันประหยัดพลังงานขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นแล้วก็ขจัดปัญหาอะไรหลายๆอย่างไปได้อีกมากมายซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้แค่ฟินแลนด์หรือในเขตนี้เท่านั้นนะในประเทศข้างเคียงนะครับอย่างเดนมาร์กสวีเดนเนเธอร์แลนด์นะครับไปจนถึงเกาหลีใต้ก็มีและตอนนี้โปรเจกต์ใหญ่ๆเลยนะโปรเจกต์ใหญ่ๆของเขาที่น่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดของเขาที่เขากำลังสร้างอยู่เนี่ยก็คือที่ซาอุดิอาระเบียนะครับที่เมกกะนะครับสถานที่ที่คนไปแสวงบุญนะครับที่ชาวมุสลิมไปแสวงบุญเนี่ยซึ่งมีคนแวะเวียนไปที่นั่นเนี่ย1 ล้านคนต่อวันเป็นล้านคนต่อวันนะครับขยะที่เกิดขึ้นตรงบริเวณนั้นเนี่ยประมาณ600 ตันต่อวันก็เขากำลังเดินระบบใต้ดินอยู่ซึ่งโหใช้เวลาเป็น10 ปีเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ยังสร้างอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขามาสร้างทีหลังเนาะจริงๆมันควรจะต้องวางระบบก่อนแล้วค่อยสร้างเมืองสร้างตึกใช่ไหมแต่อันนี้เขาเมืองมันมีอยู่แล้วเขาค่อยมาสร้างระบบใต้ดินทีหลังซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจสนุกมากเลยวันนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับเขาก็พาไปกินข้าวนะครับซึ่งก็เป็นร้านอาหารชื่อนี้นะพี่ก้องอ่านไม่ค่อยออกนะครับก็เป็นร้านอาหารเป็นอาหารยุโรปแล้วกันนะเป็นลันช์เซตนะครับเป็นสไตล์ของคนยุโรปเลยก็คือจะมี appetizer main course แล้วก็มีของหวานนะครับพี่ก้องก็สั่งมาเนี่ยอย่างเป็น appetizer เนี่ยมีให้เลือก2อย่างนะพี่ก้องก็เลือกซุปเพราะว่าอีกอย่างนึงเป็นกุ้งกินไม่ได้นะครับก็เลยเลือกซุปเป็นซุปอาร์ติโชกใครรู้จักอาร์ติโชกบ้างอาร์ติโชกมันเป็นพืชเมืองหนาวมันจะเป็นคล้ายๆกับดอกตุ่มๆของมันนะครับเคยกินพิซซ่าแบรนด์ชื่อว่าอาร์ติโชกที่อเมริกาก็อร่อยนะครับอันนี้ก็มากินซุปอาร์ติโชกอันนี้เขาบอกว่าเป็นซุปสไตล์ฟินิชก็คือเป็นซุปสไตล์ของคนฟินแลนด์เลยนะครับอร่อยนะครับหอมมันหลังจากนั้นเขาก็เอาเมนคอร์สมาเสิร์ฟนะครับเลือกเป็นเวียนเนอร์ชินิเซลสเต็กชุบแป้งทอดนั่นแหละเข้าใจว่าน่าจะเป็นเนื้อหมูนะคือออริจินอลมันอาจจะเป็นเนื้อลูกวัวนะครับแต่ว่าวันนี้ที่เขามาเสิร์ฟเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อหมูมันก็อร่อยแหละนะแต่ว่าถ้าเราชอบสไตล์แบบชุบแป้งทอดกรอบๆหรือทงคัตสึแบบอย่างญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะคนละสไตล์เพราะว่าแป้งก็จะไม่กรอบนะครับแต่ก็มันก็จะมีความแป้งบางๆบีบมะนาวแล้วก็มีมันฝรั่งมีแตงกวาดองแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือมีปลาแฮริ่งดองนะครับก็เป็นชิ้นปลาเล็กๆได้แต่ของดิบแหละนะแล้วกินด้วยกันมันก็จะมีความ
เค็มๆเปรี้ยวๆเหมือนของดองอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้เนี่ยจริงๆเมนูมันน่าจะมาจากทางฝั่งเยอรมันหรือว่าออสเตรียเนาะแถวๆนั้นมากกว่านะครับก็จะเป็นเมนคอร์สสไตล์ยุโรปนะครับและของหวานเนี่ยนี้โอ้โหสุดจริงๆฟินจริงๆฟินสมชื่อฟินแลนด์จริงๆนะครับก็คือเครมบรูเล่นะครับมันก็คือมันจะมีความเป็นคัสตาร์ดแต่ว่าบนผิวเนี่ยมันจะปิดด้วยน้ำตาลไหมที่เขาต้องไปเผาให้มันไม่ไหม้ตักเข้าไปกินเนี่ยมันจะหอมความไหม้ของน้ำตาลแล้วก็หวานฉ่ำคัสตาร์ดมันก็จะแบบทั้งหอมทั้งนุ่มละมุนลิ้นนะครับฟินเป็นมื้ออาหารที่ค่อนข้างฟินขากลับนะครับก็เราก็แยกย้ายกันแล้วก็เขาก็มาส่งที่โรงแรมผมก็ถามเขาคุณรู้สึกอย่างไรที่โลกจัดอันดับให้ฟินแลนด์เป็นประเทศแห่งความสุขประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกคุณคิดว่าจริงไหมนะครับเขาก็อธิบายในสิ่งที่เขาบอกนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจลองไปฟังกัน How do you think about Finland is the happiest country in the world How do you explain the happiness? Happiness comes from the safety, how safe you feel. I feel really safe in Finland. I have never had any bad experience, so it's very safe. Even in there is no bad neighborhoods where you should not go or things like that. Police are trusted, government offices are trusted. There is very little corruption in Finland. And those are the ones triggering the happiness factor. นั่นก็คือความคิดเห็นของเขานะครับเขาก็บอกว่าความสุขเนี่ยมันวัดจากอะไรล่ะมันวัดจากความปลอดภัยมันวัดจากความที่เราไว้ใจได้ว่าภาครัฐเนี่ยจะเอาภาษีของเราทุกบาททุกสตางค์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่มีการคอร์รัปชันคือเขาเป็นประเทศที่อัตราคอร์รัปชันต่ำมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยค่อนข้างเชื่อใจว่าสิ่งที่เขาจ่ายภาษีไปซึ่งค่อนข้างแพงนะครับจ่ายภาษีนี่อาจจะสูงถึง 40% ของเงินเดือนเลยนะครับคือแพงมาก If you talk about taxation, it's 100% non-happy. Everybody says that we pay too high taxes. But of course. How high is your tax that you pay? If let's say average workers between 20 and 40% on salary taxes are very common. From your salary? From salary taxes, yes. Oh my God. Yes, that's very common. And you think it makes sense? That you, of course. It is understandable. You need to finance the healthcare and free schooling fee universities. You need to finance things somehow. Yeah. เขาก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าสิ่งที่เขาได้กลับมาเนี่ยนะครับมันค่อนข้างคุ้มค่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานอะไรต่างๆอากาศที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็การศึกษาขึ้นทางด่วนก็ฟรีนะที่นี่นะครับแล้วก็ศูนย์ดูแลสุขภาพโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะครับก็คือมีการดูแลตั้งแต่เด็กยันสูงวัยเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เขาให้ความหมายคำจำกัดความของคำว่าความสุขถามว่าเรื่องความโปร่งใสความน่าเชื่อถือของรัฐอะไรเงี้ยคือปัจจัยสำคัญในการเป็นความสุขของประชากรใช่ไหมเขาก็เห็นด้วยเขาบอกว่าใช่ So the government is very important to create the happiness of exactly. I think it's you can still trust the government. You can disagree with some politics and disagree about this and that. Like always, people are always disagreeing. Some votes for one and other votes for one, but it's still a democracy. And it's very open, transparent. Yeah. Nice. Are you happy? I'm happy. You can always be happier. That's for sure. But yes, I'm satisfied. I accept the situation that it is what it is, and I have nothing to be afraid of. เขา satisfied ก็คือเขาโอเคเขาพอใจในสิ่งที่เขาเป็นและนั่นก็คือนิยามความสุขของหนึ่งในชาวฟินแลนด์นะครับซึ่งเท่าที่ผมสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยจากแค่2วันในฟินแลนด์นะผมก็ว่ามันมีอะไรที่มันเจ๋งๆน่ารักเยอะเลยนะแต่ว่าทริปนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะอย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไรเรายังจะพาไปเดินตลาดฟินแลนด์ไปชิมเนื้อกวางมูสและเรนเดียร์โอ้โหมันจะอร่อยไหมเนี่ยแล้วก็ซุปแซลมอนในตำนานครับโอ้โหถ้ามาฟินแลนด์ต้องกินให้ได้แล้วก็จะพาไปเที่ยวเกาะมรดกโลกนะครับรวมถึงพาไปดูห้องสมุดสุดเจ๋งของชาวเฮลซิงกิ
นวัตกรรมลดโลกร้อน เอาขยะไปแลกเงินและอีกหลายอย่างที่ทำให้ฟินแลนด์เป็นดินแดนที่แฮปปี้ที่สุดในโลกฮะใน EP ต่อไปครับผม ก็ถ้าชอบให้พี่ก้องทำคลิปแนวนี้นะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามก้องกรีนกันไว้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ